ครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องบินของสายการบินนกแอร์นะครับผมรุ่น Boeing 737-800นะครับอันนี้ก็คือข้างหน้าตัวกล่องของเขานะครับตัวกล่องของเขาก็จะอันนี้หน้ากล่องนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับมีโลโก้สายการบินบอกด้วยนะครับมีนกแอร์นะครับแล้วก็มีทะเบียน HSDBT นะครับผมแล้วก็มีบอกส่วนตรงนี้สเกล1:400นะครับ Platinum Series ข้างล่างกล่องนะครับมุมขวานะครับอันนี้คือหน้ากล่องนะครับส่วนด้านล่างกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่หน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีตาฟีนิกซ์แล้วก็มีรูปเครื่องบินนะครับก็มีนี่ Boeing 737-800นะครับอันนี้ก็คือข้างกล่องอีกด้านหนึ่งประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็จะมีตาฟินิกก็มีบอกทุกด้านเลยนะอันนี้น่าจะเป็นคำเตือนระวังนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับมีตานกแอร์นะครับผมแล้วก็ตาฟินิกนะครับก็มีทะเบียนบอกนะครับอันนี้หลังกล่องนะครับอันนี้คือหลังกล่องนะครับหลังกล่องก็จะประมาณนี้นะครับนกแอร์สายการบินนกแอร์ของ Limited Edition นะครับมีทะเบียนบอกลิขสิทธิ์แท้จาก Boeing นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับรอบๆตัวกล่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันดีกว่านะครับผมเปิดออกมาข้างในกล่องก็จะมีพลาสติกหุ้มมาแบบนี้นะครับข้างในกล่องก็จะมีพลาสติกหุ้มมาแบบนี้นะครับรอบนะครับตัวนี้ก็จะเขียนBoeing 737-800ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่าเปิดออกมาเลยชิปนี่พระเอกของเรานะครับอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนี่นะครับอันนี้ก็คือของตัวเครื่องบินข้างในกล่องนะครับวัสดุเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นล้อหมุนได้ด้วยนะครับเป็นโมเดลที่สมจริงมากๆเลยนะครับนี่มีรายละเอียดค่อนข้างครบเลยนะครับขอได้โฟกัสกล้องนิดนึงตัวนี้นะครับมีตานกแอร์บอกตรงนี้นะครับตานกแอร์บอกนี่มีทะเบียนบอกนะครับผม HSDBT นะครับผมนี่เห็นไหมนี่โฟกัสเลยครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือข้างนะครับผมอันนี้คือส่วนข้างหน้าถ้ามองจากมุมหน้านะครับนี่กลมๆนะครับผมเห็นไหมครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็หลังกล่องนะครับด้านหลังขอโทษนะครับอันนี้ก็ด้านหลังนะครับส่วนมองจากมุมบนก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่มุมบนก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็มีตรงปลายปีกก็มีทะเบียนบอกนะครับฝั่งขวานี่ DBT นะครับผมส่วนข้างใต้ปีกก็จะมีบอกจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งใต้ปีกนี่นะครับเราหมุนได้นะครับผมเราหมุนได้อันนี้ก็รายละเอียดค่อนข้างที่จะครบเลยทีเดียวนะครับนี่เห็นเสาอากาศไหมเห็นไหมนี่นะครับเสาอากาศข้างบน2ตัวข้างล่างก็2ตัวนะครับใต้เครื่องนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ
อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับอันนี้ถ้าใครสนใจจะซื้อก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือผมจะขึ้นชื่อเพจให้นะครับนี่ก็เป็นของใหม่เลยนะครับแกะกล่องนะครับผมก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวรุ่นอื่นอีกเรื่อยๆนะครับผมถ้าใครจะดูก็กดซับไว้นะครับขอบคุณครับ